วันนี้จะมาพูดถึงฟังก์ชัน Label ของโปรแกรม Premiere Pro กันฟังก์ชันนี้จะเป็นการเปลี่ยนสีคลิปในไทม์ไลน์ของเราซึ่งมันมีข้อดีก็คือเราจะได้จำได้ว่าคลิปนี้ที่เราตัดเอาไว้นั้นมันอยู่ตรงไหนของไทม์ไลน์บ้างมันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับวิธีการก็คือกดคลิกขวาที่ตัวคลิปในไทม์ไลน์เลือกฟังก์ชัน Label แล้วเลือกสีที่เราต้องการเปลี่ยนได้เลยครับหรือว่าเราจะมาเลือกคลิกที่ Edit Preference Label แล้วเลือก Edit สีตามใจตรงฟังก์ชันนี้ก็ได้เปลี่ยนสี default ของโปรแกรมก็ทำได้เช่นกันครับแต่ตอนนี้ลองสังเกตดูว่าถ้าเราเปลี่ยนสีในไทม์ไลน์แต่ตัวคลิปจริงในโปรเจกต์ label ก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับเวลาทำงานไปนานๆก็อาจจะเกิดความสับสนได้ถ้าเป็น Premiere เวอร์ชันเก่าๆเราสามารถไปปรับได้ที่ตรงproject setting ไปที่ general ครับจะมีให้เลือก display project item name and label แต่สำหรับ premiere ในเวอร์ชันใหม่ๆฟังก์ชันนี้จะหายไปแล้วครับจริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่ย้ายที่เฉยๆมาอยู่ตรงนี้กดมาที่ tool หัว timeline ตรงนี้แล้วเลือก show source clip name and labelก็จะได้ฟังก์ชันเดียวกันมาแล้วครับทีนี้ถ้าลองสังเกตดูเมื่อเราเปลี่ยนสีลาเบลที่ไทม์ไลน์หรือที่หน้าต่างโปรเจกต์สีลาเบลก็จะเปลี่ยนไปพร้อมๆกันคราวนี้ก็ไม่สับสนแล้วลองเอาไปใช้กันดูครับใช้คล่องๆเราสามารถตัดต่อวิดีโอได้ไวขึ้นอีกประมาณ 10-15% กันเลยทีเดียวทริคนี้ก็ขอให้คะแนนไปเลย8คะแนนถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจสักนิดให้ด้วยนะครับ